สวัสดีครับก็อยู่กับช่องสวนทดลองนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสไตล์คอมแบทเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ก็ครั้งนี้ผมซื้อไมค์มาใหม่ก็เสียงอาจจะดีขึ้นนิดนึงเพราะว่าปกติผมไม่ได้ใช้ไมค์ในการอัดเลยนะครับก็ใช้ไมค์จากมือถือเพียวๆเลยอันนี้ก็ซื้อไมค์ไร้สายมาติดเสียงก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยแต่จริงผมจะต้องใช้เสียงหูฟังด้วยนะแต่ปรากฏว่าตัวแปลได้มันปิดรูเกี่ยวหูฟังนะทุกคนหรือว่าเกี่ยวรูหูฟังไม่ได้ผมจะต้องซื้อหูฟังบลูทูธอีกด้วยเพราะเสียงเกมมันจะได้เป็นเสียงมาจากเครื่องโดยตรงนะเพราะว่าตอนนี้เสียงเกมอาจจะมาจากบันทึกผ่านไมค์แล้วถ้ามันจะฟังพูดเหมือนจากเกมก็จะบันทึกโดยตรงแล้วเสียงพูดก็จะบันทึกจากไมค์คุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่นะเพราะว่าใช้ไมค์อัดเสียงรบกวนได้นิดหน่อยแต่น่าจะดีขึ้นนะคุณภาพเสียงดีนะโอเคก็ไมค์นี่ก็ลองทำอยู่ตั้งนานนะกว่าจะได้นะรอบนี้น่าจะได้จริงๆนะก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ทำลายป้อมมันรู้สึกว่าจะมีคนช่วยผมทำลายป้อมนี่นะ Radar emission. Radar emission. Radar emission. เยี่ยมไปเลยพวกโอ้ทำลายป้อมเกือบหมดแล้วป้อมที่ด้านล่างป้อมแล้วก็ป้อมเครื่องบินว้าวถ้าตัวแรกครบ500ก่อนก็ชนะแต่จริงผมอยากจะทำลายป้อมแล้วก็เครื่องบินไม่ใช่ดิฐานทัพของฝั่งตรงข้ามให้หมดก่อนนะแต่ก็บางทีก็ชนะก่อนหรือไม่ก็แพ้ก่อนตลอดยังทำลายป้อมไม่หมดเลยก็ตอนนี้ผมก็ชอบทำลายป้อมมากป้อมปืนนะอีกสักตาก็ความเก่งใจ
สิไม่รู้เกิดอะไรเหลืออีก3 ป้อมแล้วก็ฐานทัพใหญ่เฮ้ยตอนนี้เราจะทำได้ก็ได้นั้นนี่ตอนนี้เราจะทำได้เราไม่ถูกใจลูกโห Pull up! Pull up! แล้วก็ไปเก็บป้อมด้านข้างอีกสักป้อม Pull up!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  เยี่ยมเหลือฐานทัพใหญ่อันเดียวกับเวลา1 นาทีกว่า มีความเป็นไปได้ระดับมาสุดท้ายมีคนต้องแก่จะระเบิดหัวเราเอาหลักมาดูตรงนี้ Pull up! Pull up! 25 วิ 25 วิ Hit! ระเบิดชั่ว23 วิ23 วิ10 วิมาเอ้ยระเบิดสิระเบิดระเบิดระเบิดถึงวะระเบิดถึงวะโอ้โหเอ้ยนิดเดียว อีกนิดเดียวแค่หน่อยเดียวแท้ๆบัดซบบัดซบจริงๆอีกแค่นิดเดียวป้อมทุกป้อมก็จะถูกทำลายแล้วนะทุกคนแล้วก็ผมก็จะทำลายป้อมปราการใหญ่ได้สำเร็จแล้วโถเอ้ยเอาล่ะนี่แหละเดี่ยวนะคนละคนที่ได้คะแนนสูงสุดแค่คนเดียวสำหรับนี้ก็เดินแบบมินคือไม่โดนตัดหน้าก็โดนระเบิดก็เองนะไอ้ยากอยู่แล้วมันก็บินหลบดีด้วยใช่ไหมตุ๊ดยากอยู่ Radar emission! Hit! ไม่ใช่ของ Radar emission! Radar emission! Hit! มิสไซล์ยิงให้ได้ผลแล้วแค่ต้องใช้ปืนกลตลอดแพ้แล้วทุกคนแต่แล้วก็ได้อันดับต้นๆอยู่เอาละขอให้ได้ดันป้อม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 
เล่นตอนนี้ด่านสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ด่านป้อมนะทุกคนด่านเดียวอีกละก็ตอนนี้ด่านสุดท้ายแล้วจริงๆผมเล่นมาหลายตาแล้วแหละเพราะต่อไปนะก็ด่านแรกก็คือแต่อันนี้ไม่ได้เรื่องเดียวกันหลายรอบแล้วเนี่ยที่จะหนีที่กันเนาะ Radar emission. Radar emission. ก็คือผมเหลือของลูก Radar emission. Pull up, pull up. ยิงของ Radar emission. เยอะมาก Pull up, pull up. Pull up, pull up. ครับเราต้องมีผ่านช่องสีเขียวนี่เพื่อบรรจุกระสุนใหม่แล้วก็เลือกด้วย Radar emission. โอ้แรง Hit. แรงจัดนะทุกคนลูกเดียวเล่นเกือบหมดหลอดนะแล้วผลแม่งแรงจัดแล้วเราก็แรงอยู่นะ Hit. เราต้องรีบยิงที่ไม่มีโอกาสได้ยิง Out of fuel. Hit. Hit. Radar emission. บนแม่งเลยนะ60 กับ 90โอ้ก็พอไหวแต่ก็ที่สุดของเนี่ย Radar emission. มันติดเต็มไปหมดเลยวันเนี้ยตรงนี้นะนี่ Radar emission. จะมีไหมผมว่าเราคงไม่ทันแล้วล่ะ1 นาทีกับ60 กับ100ก็อันนี้คือบินค้างนะทุกคนคือมันจะค้างอย่างนั้นแล้วเราก็ยิงมันไม่ได้เมื่อพวกของคือ Hit. การค้างนะทุกคนแต่ไม่ได้เราตรวจจับตำแหน่งได้แต่มันไม่แบบไม่ตอบมาจนแบบกันที่รู้กันนี่ได้เราตรวจจับได้แต่ว่ายิงไปยิงไม่เข้าอะไรเลย แล้วมันก็ค้างนะมันค้างอยู่กับอากาศนะเอ้ยนาที 2ว่ะแต่ผู้เล่นชนะคือคนเดียวเท่านั้นนะทุกคนก็ผมถือว่าผมทำดีสุดแล้วนะครับ แต่อย่างนี้ไม่พอสำหรับเกมนี้โอเคแล้วเจอกันเกมต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันเกมต่อไปครับช่องสวนทดลองทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปตัวนั่นแหละโอเคเราเจอกันในคลิปต่อไปกันครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ